ในปัจจุบันมีสถานที่อันทรงคุณค่าทั่วโลกกว่า 1,000 แห่งขึ้นทะเบียนจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกแต่หลังจากได้รับการยกย่องแล้วยูเนสโกยังคงต้องติดตามตรวจสอบอยู่เสมอเพื่อให้สถานที่นั้นๆยังคงไว้ซึ่งความสง่างามสมเกียรติที่ได้รับซึ่งมีมรดกโลกราว 50 แห่งถูกจัดให้อยู่ในภาวะอันตรายถูกคุกคามจากฝีมือมนุษย์จากภัยสงครามหรือภัยธรรมชาติพร้อมทั้งเตือนให้ประเทศนั้นๆดำเนินการแก้ไขคลิปนี้อับดุลไททูบนำ6สถานที่ทรงคุณค่าที่เสี่ยงถูกยูเนสโกถอดถอนจากมรดกโลกไปติดตามกันครับ 1. ป่าฝนเขตร้อนเกาะสุมาตราอินโดนีเซียพื้นที่ชุ่มฉ่ำอันเขียวขจีได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในปี 2004 เป็นแหล่งอยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ป่าหายากที่ตอนนี้ลดจำนวนลงจนเกือบจะสูญพันธุ์เช่นโอรังอูตังและเสือโคร่งสุมาตราเสือชนิดเดียวที่เหลือรอดในหมู่เกาะซุนดาหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยและตอนเหนือของออสเตรเลียในขณะที่เสือโคร่งบาหลีและเสือโคร่งชวานั้นสูญพันธุ์ไปแล้วเกาะสุมาตรายังเป็นแหล่งอาศัยของนกกว่า580สายพันธุ์รวมไปถึงนกหายากอีก21สายพันธุ์เช่นเป็ดกาและนกกาเหว่าสุมาตราป่าฝนเขตร้อนเกาะสุมาตรายังมีความสำคัญทางวรรณคดีเพราะมีการพบร่องรอยของสัตว์โลกดึกดำบรรพ์ในยุคต่างๆเช่นยุคสัตว์เลื้อยคลานที่โลกถูกครอบครองโดยไดโนเสาร์และยุคน้ำแข็งนับตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมาป่าฝนเขตร้อนเกาะสุมาตราอันอุดมสมบูรณ์กลายเป็นแหล่งมรดกโลกที่เสี่ยงต่อการถูกถอดถอนเนื่องจากพืชพันธุ์และสัตว์ป่าถูกคุกคามอย่างไม่ปราณีต้นไม้ที่ยืนต้นมาตั้งแต่อดีตถูกลักลอบตัดแบบผิดกฎหมายสัตว์ป่าถูกล่าเพื่อนำไปขายมีการทำเหมืองแร่รวมทั้งมีแผนการสร้างถนนคอนกรีตพาดผ่านพื้นที่แห่งนี้อีกด้วย 2. อุทยานแห่งชาติทะเลสาบเทอร์คานาเคนยาเป็นกลุ่มอุทยานแห่งชาติของประเทศเคนยาที่ตั้งอยู่ล้อมรอบเทอร์คานาทะเลสาบที่มีค่าความเค็มมากที่สุดในบรรดาทะเลสาบขนาดใหญ่ของแอฟริกาด้วยเหตุนี้ทำให้สัตว์หรือแม้แต่กระทั่งผู้คนก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ในบริเวณทะเลสาบน้ำเค็มแห่งนี้ได้แต่ทว่าด้วยความหลากหลายของภูมิประเทศรอบนอกที่มีทั้งผืนดินแหล่งน้ำทะเลทรายและทุ่งหญ้าจึงสามารถพบความมีชีวิตชีวาของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเช่นยีราฟลายร่างแหหรือยีราฟโซมาลีม้าลายอิมพีเรียลม้าลายขนาดใหญ่ที่มีใบหูอันเป็นเอกลักษณ์และที่นี่ยังเป็นปลายทางของการอพยพของนกหลายชนิดอีกด้วยอุทยานแห่งชาติทะเลสาบเทอร์คานาเป็นที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์และสิ่งมีชีวิตต่างๆมานานหลายล้านปีรวมทั้งมีการพบหลักฐานของมนุษย์โบราณโฮโมฮาบิลิสที่มีชีวิตอยู่ในระหว่าง 2.3 ถึง 1.65 ล้านปีก่อนในปี 2018 ที่นี่ถูกจัดว่าเป็นแหล่งมรดกโลกที่กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายโดยชนเผ่าพื้นเมืองของเคนยาตกอยู่ในสถานะแพะรับบาปว่าเป็นผู้ที่ทำให้ธรรมชาติในบริเวณนี้ได้รับความเสียหายโดยที่ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนอกจากนี้ยังมีการสร้างเขื่อนและการพัฒนาอาคารบริเวณแม่น้ำโอโมทางตอนใต้ของประเทศเอธิโอเปียซึ่งมีพรมแดนติดกับเคนยาส่งผลให้น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลสาบเทอร์คานาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในเรื่องมลพิษประกอบกับสัตว์หลายชนิดก็ถูกคุกคามอย่างหนักจากการล่าและภัยแล้งจนธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติทะเลสาบเทอร์คานาเริ่มแปรสภาพเสื่อมโทรมจนน่าเป็นห่วง 3. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าริโอพลาตาโนฮอนดูรัสที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี 1982 ประกอบด้วยภูมิประเทศที่หลากหลายตั้งแต่ภูเขาลาดชันไปจนถึงชายฝั่งทะเลแคริบเบียนซึ่งเป็นป่าฝนเขตร้อนที่หลงเหลืออยู่ไม่กี่แห่งในทวีปอเมริกากลางเขตสงวนแห่งนี้มีหน้าที่ปกป้องต้นน้ำธรรมชาติจุดกำเนิดสายทานแห่งชีวิตที่เติมเต็มความชุ่มชื้นให้แก่ป่าฝนหนาทึบแม่น้ำที่คดโค้งไปมาตามกาลเวลาคอยหล่อเลี้ยงชนพื้นเมืองริมชายขอบและสัตว์ป่าอีกเกือบ 1,000 สายพันธุ์สัตว์ที่โดดเด่นในภูมิภาคนี้ประกอบไปด้วยตัวกินมดยักษ์นกบัฟฟอนมาคอโอเซลอตแมวป่าลายจุดขนาดปานกลางและเกรสคูลาโซไก่งวงฟ้าแห่งป่าฝนดิบชื้นรวมถึงสัตว์เลื้อยคลานอีกกว่า100 สายพันธุ์แต่ทว่าความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและมนุษย์เริ่มเกิดการปะทะรุนแรงขึ้นเนื่องจากธรรมชาติถูกรุกรานจากการตัดต้นไม้อันเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายเพื่อต้องการหาแหล่งน้ำมันอย่างผิดกฎหมาย
ทำให้ที่นี่แปรสภาพเสื่อมโทรมลงและคุณสมบัติพิเศษทางธรรมชาติเริ่มค่อยๆลดลงจนกลายเป็นแหล่งมรดกโลกที่กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายถึง2 ครั้งครั้งแรกในปี 1996 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความตื่นตัวในการพยายามอย่างหนักที่จะปกป้องธรรมชาติที่ล้ำค่าแห่งนี้ซึ่งสามารถทำได้สำเร็จถูกถอดถอนจากบัญชีรายชื่อที่เสี่ยงอันตรายในปี 2007 แต่ผ่านมาเพียงแค่ 4 ปีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลิโอพลาตาโนก็ถูกจัดให้อยู่ในรายการแหล่งมรดกโลกที่กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายอีกครั้งเนื่องจากธรรมชาติไม่ได้รับการเยียวยานำซ้ำยังถูกทำลายอย่างไม่หยุดหย่อนโดยตอนนี้ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดอีกครั้งให้สำเร็จให้ได้ 4. หมู่เกาะและเขตคุ้มครองบริเวณอ่าวแคลิฟอร์เนียเม็กซิโกพื้นที่นี้ประกอบไปด้วยหมู่เกาะกว่า224เกาะตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเม็กซิโกได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกตั้งแต่ปี 2005 เนื่องจากมีภูมิทัศน์ที่สวยงามน่าทึ่งมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตและมีทีท่าว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่องในระยะยาวบริเวณนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ต่างๆเนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์ปลาเกือบ900ชนิดรวมทั้งวาฬและโลมาใกล้สูญพันธุ์อย่างโลมาวากิต้าแพนด้าแห่งท้องทะเลที่เหลือไม่ถึง10ตัวบนโลกซึ่งครั้งหนึ่งน่านน้ำในบริเวณนี้เคยได้รับการขนานนามว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของโลกนอกจากนี้ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติในบริเวณนี้ยังทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางทะเลตามตำราสมุทรศาสตร์ในทุกรูปแบบรวมทั้งมีหน้าผาหินทรายสูงชันที่ช่วยทำให้ทิวทัศน์ของธรรมชาติช่างสวยงามจวบจนกระทั่งปี 2019 หมู่เกาะและน่านน้ำทะเลของอ่าวแคลิฟอร์เนียถูกประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกที่ตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากเกิดหายนะของระบบนิเวศในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชนพื้นเมืองก่อนที่จะล่มสลายเพราะโรคระบาดรุนแรงส่งผลให้ธรรมชาติเกิดการเยียวยาตนเองจนเกิดระบบนิเวศที่น่ามหัศจรรย์แต่ต่อมามีการเก็บมูลค้างคาวและตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตมีการล่าสิงโตทะเลและวาฬเพื่อการค้าและพยายามจะปรับเปลี่ยนธรรมชาติให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวส่งผลให้เกิดมลพิษตามมาโดยเฉพาะน้ำเสียที่เพิ่มขึ้นพร้อมกับระดับน้ำทะเลรวมทั้งสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นเริ่มรุกรานสิ่งมีชีวิตประจำถิ่นจนเกือบจะสูญพันธุ์ 5. ภูมิทัศน์บริเวณเหมืองทองคำโรเซียมอนทานาโรมาเนียที่นี่เป็นเหมืองทองคำใต้ดินที่มีการขุดค้นหาแร่มีค่าตั้งแต่ในสมัยโรมันเป็นเหมืองแร่โบราณที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปที่เคยสกัดทองคำได้ถึง500ตันสะท้อนให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมประเพณีและความรุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมันในอดีตเมื่อมองในมุมกว้างจะเห็นว่าเหมืองทองถูกรายล้อมด้วยสันเขาที่ปกคลุมด้วยต้นไม้นานาชนิดจึงไม่น่าแปลกใจที่แหล่งที่มีคุณค่าทั้งทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในปี 2021แต่ในปีเดียวกันที่แห่งนี้กลับอยู่ในรายชื่อมรดกโลกที่กำลังตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากภูมิทัศน์โดยรอบถูกรุกล้ำเป็นบริเวณกว้างมีการกลับมาขุดแร่อีกครั้งโดยไม่สนใจกติกาของสังคมรวมถึงมีการร่วมลงทุนระหว่างชาวโรมาเนียกับชาวต่างชาติในการใช้สารพิษอย่างไซยาไนด์มาใช้ในการสกัดทองคำซึ่งจะเกิดเป็นมลพิษที่รุนแรงตามมาและทำลายภูมิทัศน์ของธรรมชาติอันสวยงามแห่งนี้ไปในที่สุด 6. เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเซลูสเกมแทนซาเนียที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในปี 1982 เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งซึ่งเหลืออยู่เพียงไม่กี่ที่ในแอฟริกาเป็นที่ที่สัตว์ป่าต่างๆอาทิช้างป่าแอฟริกาแรดดำละมั่งสีดำเสือชีต้านกกระทาป่าและจระเข้แม่น้ำไนล์จำนวนมากใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขในธรรมชาตินอกจากนี้ที่นี่ยังเชื่อมต่อกับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเนียสทาเกมในประเทศโมซัมบิกเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ทำให้สภาพความเป็นธรรมชาติบริเวณนี้ได้รับความสนใจและได้รับการคุ้มครองดูแลจนกระทั่งมีการลดลงของจำนวนสัตว์ป่าอย่างผิดสังเกตโดยเฉพาะจำนวนของช้างหรือแม้กระทั่งสัตว์บางชนิดก็ไม่สามารถพบเห็นได้อีกเลยซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังระบบนิเวศอื่นๆที่หากไม่ได้รับการคุ้มครองและฟื้นฟูธรรมชาติก็จะสูญเสียไปอย่างไม่มีวันหวนคืนและนั่นทำให้เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าซิลูสเกมตกเป็นแหล่งมรดกโลกที่กำลังตกอยู่ในอันตรายมาตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาเนื่องจากสัตว์ป่าจำนวนมากได้ดึงดูดให้นักลักลอบล่าสัตว์เข้ามาทำลายวัฏจักรของธรรมชาติในที่แห่งนี้อย่างไม่ปราณี